วัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้เอาเมนูง่ายๆมาฝากกันนะคะก็คือแพนเค้กโลแคปนะคะซึ่งคาร์โบไฮเดรตต่ำมากๆค่ะแต่ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องนี้ก่อนค่ะขั้นตอนแรกกันเลยนะคะเราก็จะใช้กล้วยนะคะที่สุกงอมนี่แหละค่ะยิ่งงอมเท่าไหร่ยิ่งเปลือกยิ่งดำเท่าไหร่จะดีมากๆเลยนะคะโดยที่เราจะใช้ถึง3ผลนะถ้าเป็นกล้วยหอมก็ประมาณ1ผลนะคะอันนี้กล้วยน้ำว้านะคะใส่ลงไปเลยค่ะให้เราใส่นะคะในส่วนของข้าวโอ๊ตไปค่ะข้าวโอ๊ตนะคะอยู่ที่ประมาณ3ช้อนโต๊ะนะคะช้อนโต๊ะนะคะหลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะตอกไข่ลงไปเลยค่ะไข่นะคะ1ฟองค่ะนะคะหลังจากนั้นนะคะให้ตวงในส่วนของนะคะโกโก้นะคะโกโก้และสุดท้ายค่ะดาร์กช็อกโกแลตนะคะสัดส่วนนะคะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคะทีนี้เราปั่นกันค่ะที่ได้นะคะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เดี๋ยวเราไปเตรียมกระทะกันค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะเตรียมกระทะกันนะเราจะใส่เนยลงไปนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มกันนะคะเราจะใช้ไฟค่อนข้างต่ำนะคะตอนเวลาทอดเนี่ยเราจะใช้ไฟกลางเนาะแล้วเราก็เริ่มกันเลยค่ะทอดนะคะทีละอันทีละอันทีละแผ่นเนาะลักษณะอย่างนี้นะคะหลังจากเราพลิกออกมาแล้วเนาะเราก็จะจานกันค่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟกันค่ะตกแต่งนะคะด้วยรสช็อกโกแลตอีกทีหนึ่งนะบางคนชอบช็อกโกแลตเยอะก็ตกแต่งช็อกโกแลตเยอะๆไปเลยนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นเมนูสุขภาพอีกเมนูหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ชอบทานช็อกโกแลตนะคะแบบแอดมินนะคะแล้วก็ไม่ต้องใช้น้ำตาลนะคะและไร้แป้งนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์เพื่อบอกต่อคลิปดีๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ